แอบมาคุยบ้านเราใช่ไหมเราไม่อยู่บ้านอะดำบอกก่อนดิพาเพื่อนมาใช่ไหม พาเพื่อนมาหรือเปล่าไหนไหนบอกเราก่อนดิไม่ต้องเล่าก่อนเล่าบอกนี่ปลาทูอะที่บ้านเราอะปลาทูที่บ้านเราอะเธอกินใช่ไหมตอบมานะไม่ต้องเถียง เดี๋ยวไม่ได้กินปลาทูเลย ไม่ต้องเถียงพูดเลยไหนบอกสิไม่อย่าเถียงเธอกินใช่ไหมยอมรับมาดีๆยอมรับมาดีๆเร็วเถียงใหญ่เลยแน่เดินหนีนิสัยไม่ดีอย่ามาบ้านเราอีกนะ